ส่วนที่จังหวัดยะลานะครับลงใต้ไปก็มีพายุฝนแล้วก็ลมแรงเข้าพัดถล่มหลายจุดในเขตเทศบาลนครยะลาก็มีต้นไม้ใหญ่เนี่ยล้มทับบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลังส่วนอีกจุดหนึ่งมีต้นสนขนาดใหญ่ล้มทับร้านค้าแล้วก็รถยนต์ที่จอดอยู่ในสวนสาธารณะเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็ยังมีเต็นท์ที่เขาเตรียมเอาไว้จัดงานภายในสนามโรงพิธีช้างเผือกล้มระเนระนาดขวางถนนอีกด้วยนี่พายุลมแรงนะครับทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะเช่นเดียวกัน